เพลเยอร์คนแรกที่จะได้เข้าไปแข่ง PNC พับจีนเนชั่นคัพคือเบลมอสจากฟูลเซนโดยคัดเลือกครั้งนี้จากคณะกรรมการและผลงานดีที่สุดของนักแข่ง โดยเบลมอสนั้นเป็นแชมป์โลกในปีที่แล้วของ PUBG Global Series PUBG Global Championship และได้ MVP ในปีที่แล้วได้รถ Porsche Cayenne ด้วย ซึ่งก็สมเหตุสมผลว่าทำไมได้คัดเลือกให้เข้าไปแข่ง โดยผลงานในการแข่ง TPP อาจจะยังไม่เข้าที่ แต่ผลงานจากครั้งที่แล้วใน FPP ถือว่าโดดเด่นมากในการช่วยทีมในการชนะเป็นแชมป์โลกแกรบบี้เป็นนักแข่งคนที่2ที่ได้เข้า PNC โดยเลือกจากมดคิวในพับจี Global Series เซอร์กิต1ถือว่าผลงานดีเลยในเซอร์กิต1เพราะว่าเข้ารอบแล้วก็มาในอันดับต้นๆสำหรับ MBCH